ญิงสวยได้ผู้หญิงก็เก่งได้ภาษากายหรือ body language ที่ดีจะช่วยเพิ่มความน่าสนใจและความน่าเชื่อถือให้กับผู้หญิงเก่งอย่างคุณได้เป็นอย่างดีสมมติว่าคุณต้องพูดหรือ present งานต่อหน้าคนจำนวนมากบางครั้งคุณจะรู้สึกไม่มั่นใจหรือประหม่าและความรู้สึกเหล่านี้ก็จะสะท้อนออกมาได้จากการยืนการพูดแล้วก็การมองของคุณลองอย่างนี้นะคะมองไปข้างหน้าโฟกัสมองคนที่คุณพูดด้วยหายใจค่ะคนเราไม่จะลืมหายใจเวลาที่ตื่นเต้นหายใจเข้าท้องป่องนะคะหายใจออกท้องแฟบและถ้ายิ่งตื่นเต้นนะคะหายใจให้ช้าลงค่ะจากนั้นค่อยๆยืดตัวขึ้นนะคะเรียงกระดูกสันหลังแล้ววางศีรษะไว้บนไหล่ทีนี้ทำอะไรให้ช้าลงเวลาที่มีคนเยอะๆหรือว่าหน่วยสเปซที่ใหญ่ขึ้นและสุดท้ายนะคะอย่าเพิ่งพูดค่ะจนกว่าทุกคนจะพร้อมที่จะฟังคุณที่สำคัญที่สุดคือความมั่นใจค่ะถ้าคุณมั่นใจสักอย่างคุณก็ต้องทำได้มันอยู่ที่ใจค่ะ